สวัสดีครับคลิปนี้มารับชมกันต่อเนื่องเกี่ยวกับการใช้ ATS แล้วก็วงจรต่ำตัดเต็มต่อนะครับเป็นการประยุกต์ใช้ซูเปอร์คาปาซิเตอร์ร่วมกันกับไดโอดซึ่งเป็นไดโอดแบบใหม่นะตัวนี้ไม่ใช่ไดโอดธรรมดานะครับเป็นไอเดียลไดโอดซึ่งโวลต์ตกค่อมจะอยู่แค่ 0.1 โวลต์นะครับผมทำเซตนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะต่อให้กับกล้องวงจรปิดแล้วก็ใช้ไฟตัวนี้ไฟเมนของ ATS มาจากโซลาร์เซลล์นะครับโดยโซลาร์เซลล์ผมก็จะวางวงจรต่ำตัดเต็มต่อไว้เพื่อที่จะไม่ให้วงจรนี้จ่ายไฟต่ำเกินไปให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดหรือ Tenda Router ผมใช้ Tenda Router ในการทดสอบนะครับเพื่อให้เห็นชัดเจนว่า Tenda จะรีบูตหรือเปล่านะครับผมจะมี ATS อยู่2ตัวนะครับ ATS ตัวแรกตัวนี้เป็น ATS กระแสต่ำนะครับใช้งานกับเราเตอร์อะไรพวกนี้ได้ตัวนี้เป็น ATS กระแสสูงนะครับตัวนี้รับได้150วัตต์เลยนะครับซึ่งตัวนี้จะตัดต่อค่อนข้างช้ากว่าเล็กน้อยตัวนี้ตัดต่อเร็วกว่านะครับผมจะสาธิตทั้ง2แบบเผื่อใครจะนำแบบไหนไปใช้ก็ตามสบายใช้ได้เลยนะครับมาดูชุดแรกผมใช้ตัวนี้เป็นซูเปอร์คาปาซิเตอร์นะครับตัวนี้รับแรงดันได้16โวลต์ความจุ2ฟาราดนะครับแล้วก็ผมจะมีสาธิตแบตเตอรี่ด้วยนะมาดูกันเลยนะครับตอนนี้ไฟจ่ายมายังสายเมนนะครับสมมุติว่าตัวนี้ผมจ่ายมาจากโซลาร์เซลล์อยู่ที่ 12.2 โวลต์ก็คือไฟเต็มนะครับแล้วผมต่อผ่าน ATS มาแล้วก็จ่ายให้กับ Tenda Router นะครับผมจะต่อให้เห็นภาพว่าตอนนี้ไฟเข้า Tenda Router แล้วก็จะให้ Tenda Router ใช้งานอยู่ปกตินะครับมาดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะโอเคนะครับไฟ12.2 โวลต์12.2 โวลต์เท่ากันเห็นไหมครับไฟเข้า 12.2 แล้วไฟมาทางนี้ 12.1 นะครับหายไป 0.1 นั่นเองตัวนี้อยากจะบอกว่ามันดีมากๆนะครับแต่ก็เทียบราคาแล้ว180 บาทนะครับผมจะโชว์ว่าตัวนี้โวลต์ตกค่อมเท่าไหร่นะครับ 0.04 ไม่ถึง 0.1 ด้วยซ้ำไปนะครับตัวนี้เป็น Ideal Diode ลักษณะการต่อก็ตามที่ผมอธิบายในคลิปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับวงจรนี้เปลี่ยนมาใช้ตัว Ideal Diode แทน Diode ธรรมดา Diode ธรรมดาจะโวลต์ตกค่อมประมาณ 0.7 นะครับตัวนี้โวลต์ตกค่อมประมาณ 0.04 หรือตีง่ายๆว่า 0.1 ก็ได้นะครับน้อยกว่ามากเลยตอนนี้Tenda Router ไฟ Wi-Fi ติดแล้วนะครับปกติแล้วถ้ารีบูตเนี่ยไฟจะดับปุ๊บหนึ่งแล้วก็เขาจะไฟ Wi-Fi หาแล้วรีบูตใหม่นะครับสังเกตได้ง่ายๆตอนนี้โวลต์ในระบบก็อยู่ที่ 12.1 แรงดันมาถึง Tenda Router หมายความว่าถ้าเกิดเราใช้วงจรนี้กับกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดก็จะได้แรงดัน 12.1 โวลต์ถ้าเราจ่ายฝั่งนี้เป็น 12.2 ปกติแล้วถ้าโซลาร์เซลล์จ่ายเป็นไฟหลักนะครับสายเส้นนี้นะครับมาจากโซลาร์เซลล์ผ่านวงจรต่ำตัดเพื่อที่จะไม่ให้ Tenda Router แรงดันลดต่ำมากเกินไปผมจะรีบตัดเพื่อให้เขาต่อไปใช้ไฟอะแดปเตอร์ไฟบ้านในกรณีที่โซลาร์เซลล์แบตหมดนะครับก็ประมาณนี้ผมมีตัวนี้อยู่ซึ่งเป็นอะแดปเตอร์ปรับแรงดันได้ผมจะสมมุติว่าไฟของโซลาร์เซลล์ลดลงนะครับแล้วลองสังเกตนะครับตอนนี้12.2 เราใช้ไปเรื่อยๆโซลาร์เซลล์ไฟลดลงนะครับ 11.9 ลดลงไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดวันไหนที่ไม่มีแดดโซลาร์เซลล์ก็จะต่ำลงเนี่ยครับเขาจะตัดที่ 10.5 นะครับพอตัดที่ 10.5 ตัวนี้แล้วเขาจะกลับไปใช้อะแดปเตอร์ไฟบ้านนะครับไฟบ้านจ่ายเข้ามาแทนเป็นไฟสำรองผมสลับกันนิดนึงไฟเมนเป็นโซลาร์เซลล์ไฟบ้านเป็นไฟสำรองนะครับทุกอย่างก็ปกติก็จะวิ่งผ่านสลับไปสลับมาสังเกตดู Tenda ก็ไม่รีบูตไฟ Wi-Fi ยังอยู่นะครับตัวนี้สีแดงเพราะว่าอินเทอร์เน็ตผมไม่ต่อผมไม่ได้ใส่ซิมนะครับเอามาเทสให้ชมเฉยๆไฟระบบก็อยู่ที่ 11.9 นะครับจากเดิมตัวนี้เป็น 12.2 นะครับเขามีโหลดพอมีโหลดที่ Tenda เนี่ยเขาก็จะเหลือ 11.9 หรือว่าโอเคครับไม่ได้ตกจนขี้เหร่นะครับหายไปนิดนึงเพราะว่าเราต่อโหลดถ้าเราถอดตัวนี้ออกเขาจะขึ้นเป็น 12.1 นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติถ้าเกิดว่าไฟมาแดดมาเขามีการชาร์จโอเค
เขาจะต่อที่ 10.6 จ่ายไฟกลับมาครับตอนนี้โซลาร์เซลล์เข้ามาจ่ายไฟแล้วไฟติดตรงนี้ ATS ไฟแดงติดแสดงว่าไฟเมนมานะครับ ATS รุ่นนี้ต่างจากรุ่นนี้นะรุ่นนี้คนละแบบกันนะครับสังเกตดูตอนนี้ 10.5 ที่นี่ 10.5.4 เท่ากันเลยกับซอสนะครับเพราะว่าเขาหายไปที่ไอเดียไดโอดน้อยมากนะครับถ้าเกิดแดดแรงนะครับไฟขึ้นไปนะครับ 12.1 12.2 เต็มเลย ประจุก็อยู่ที่นี่ครับตอนนี้เราใช้ซูเปอร์คาปาซิเตอร์ในการจ่ายไฟในการสแปร์ไฟถ้าเกิดไฟหายซูเปอร์คาปาซิเตอร์จะเลี้ยงไฟแทนในระบบนะครับทำให้ ATS ตัวนี้ทำงานโดยที่ไฟไม่หายนั่นเองซูเปอร์คาปาซิเตอร์ตัวนี้แทนได้นะครับหรือว่าถ้าคุณไม่ใช้ซูเปอร์คาปาซิเตอร์คุณจะใช้แบตเตอรี่ตัวนี้แทนได้เหมือนกันประจุเยอะด้วยนะครับแต่ว่าในระบบโซลาร์เซลล์คุณจะต้องมาชาร์จแบตตัวนี้ด้วยนะครับยิ่งแบตใหญ่โซลาร์เซลล์ก็ยิ่งสแปร์ไฟมาแชร์ให้ตัวนี้เยอะพอสมควรตัวนี้มันเป็นอินไลน์แบตเตอรี่นะครับสามารถเอามาใส่แทนได้เหมือนกันผมก็ใช้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการให้โซลาร์เซลล์แชร์แบตมาให้ตัวเนี้ยคุณก็ใช้ตัวคาปาซิเตอร์แบบนี้ก็เพียงพอนะครับ16โวลต์2ฟาราดสบายๆราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับผมเปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่ก้อนนี้ที่ 12.1 โวลต์เหมือนกันนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เต็มอยู่นะแล้วเรามาดูกันว่าการทำงานจะเหมือนเมื่อสักครู่หรือเปล่านะครับตอนนี้เทนด้ากำลังบูตแล้วนะครับผมจะเปิดระบบนะโอเคทุกอย่างก็วิ่งมาเหมือนเดิมครับไฟจากโซลาร์เซลล์วิ่งเข้ามาตัวนี้แล้วก็ไฟออกไปชนกับแบตนะครับถ้าแบตอ่อนกว่าไฟอะแดปเตอร์ที่เข้ามาเขาจะชาร์จแบตด้วยแล้วก็จ่ายให้เราเตอร์ด้วยตอนนี้ 12.1 ใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มโวลต์ขึ้นอีกนิดนึงเป็น 12.5 นะครับพอเป็น 12.5 ก็มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้ BMS เป็นตัวกันเอาไว้เขาก็จะชาร์จแบตเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยขึ้นไป 12.4 ตามนี้นะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวตัวนี้จะขึ้นเป็น 12.4 ตามไฟที่มานะครับแต่ตอนนี้ก็คือเขาก็ทำงานปกติถ้าเกิดไฟโซลาร์เซลล์ลดนะครับผมจะลดค่อนข้างเยอะหน่อยประมาณนี้เลยเขาก็จะตัดไฟตอนนี้แบตตัวนี้เป็นคนเลี้ยงเทนด้านะครับลักษณะทำงานก็จะเป็นแบบนี้ครับทุกอย่างก็โอเคโดยตัวนี้ไม่มีความหมายอะไรเป็นแค่ตัวกั้นกระแสเพื่อที่จะให้กระแสไม่ไหลย้อนกลับไปหาชุดวงจรทำให้ดีเลย์ค้างไม่ทำงานนะครับทุกอย่างก็โอเคเป็นวงจรที่ผมรู้สึกว่าโอเคโดยรวมแล้วดีครับแล้วแรงดันตรงนี้ไม่หายด้วยนะครับใช้วงจรต่ำตัดเพื่อที่จะให้แบตเตอรี่เนี่ยไม่ลดลงไปเยอะมากเกินไปพอวงจรของโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่ลดลงเหลือ 10.5 ครับผมตั้งไว้ 10.5 ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตัดสลับไปใช้ไฟบ้านแทนนะครับแล้วไฟบ้านนี่แหละก็จะมาชาร์จแบตเตอรี่ก้อนนี้ด้วยตัวนี้เหมือนเป็นตัวชั่วคราวที่คอยแทนซูเปอร์คาปาซิเตอร์นั่นเองซึ่งตัวนี้ใหญ่กว่าซูเปอร์คาปาซิเตอร์เยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ประจุเต็มเลยตัวนี้ผมใช้ 4.8 mAh ก็คือ 4,000 มิลลิแอมป์นั่นแหละครับก็เป็นอีกวงจรหนึ่งที่รู้สึกว่าโอเคใช้งานได้ดี perfect นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกับ ATS อีกตัวหนึ่งเป็นรุ่นกำลังวัตต์สูงนะครับในการต่อใช้งานกับวงจร ATS ตัวใหญ่130 วัตต์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะกรณีที่เราต้องการกำลังวัตต์สูงนะครับก็สามารถที่จะต่อตัว Ideal Diode ได้เช่นเดียวกันเพราะว่า Ideal Diode เนี่ยรองรับกำลังวัตต์สูงกระแสสูงมากนะครับผมก็ต่อลักษณะเหมือนตอนแรกซึ่งใช้ Super Capacitor นะครับตอนนี้ Tenda ใช้ไฟจากอะแดปเตอร์บ้านอยู่นะครับผ่านไฟสีแดงสังเกตดูตัวนี้ไฟสีแดงก็คือแบตสำรองนะครับแบตสำรองผมให้เป็นไฟบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งไฟในส่วนของโซลาร์เซลล์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้กลับมาเขียวนะครับตอนนี้วงจรต่ำตัดอยู่นะครับสมมุติว่าไฟมาแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นเป็น 10.5 10.6 นะครับโอเคมาแล้วตอนนี้คือไฟมาแล้วครับขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับสังเกตว่า
วงจรต่ำตัดเนี่ยต่อมาแล้วนะครับไฟเข้าแล้วไฟสีเขียวแสดงว่าไฟเมนมานะครับแล้วไฟก็วิ่งผ่านตัว ideal diode เข้ามาเก็บที่ซูเปอร์คาปาซิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตดูตัวนี้เป็น 11.8 โวลต์ตกไปนิดเดียว 11.6 ครับ 0.2 นะครับถือว่าโวลต์ตกคล่อมหายไปน้อยกว่าไดโอดแบบธรรมดาเยอะเลยนะครับปกติแล้วถ้าเกิดตัวนี้เป็น 11.8 หายไป 0.7 ตัวนี้ก็น่าจะเหลือเป็น 11.1 หรือ 11.0 เลยนะครับแต่ตอนนี้คือโวลต์ตกคล่อมค่อนข้างถือว่าโอเคมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไฟนะครับถ้าเกิดว่าแดดร่มลมตกโซลาร์เซลล์พลังลดนะครับจริงๆเขาตัดตั้งแต่ 10.5 แล้วนะครับตอนนี้จ่ายไฟเส้นสำรองเข้ามาสังเกตดูเทนด้าก็นิ่งๆครับซูเปอร์คาปาซิเตอร์ตัวนี้สามารถจ่ายไฟชดเชยได้ในกรณีที่ระหว่างสลับตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับประมาณ1 วินะกรณีที่เป็นรีเลย์ตัวใหญ่เนี่ยเขาใช้เวลาในการสลับค่อนข้างนานกว่ารีเลย์ตัวเล็กตัวนี้นะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรตัวซูเปอร์คาปาซิเตอร์2 ฟลัดเอาอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่นะครับโอเคเชื่อมต่อแล้วผ่านแบตเตอรี่อนุกรมเข้ามาแล้วนะครับผมจะเปิดระบบโอเคตอนนี้ ATS ไม่มีไฟเมนนะครับผมก็จะทำตัวเป็นเหมือนไฟโซลาร์เซลล์ขึ้นมาเต็มๆนะครับโอเค 12.2 ครับปกติแล้วโวลต์ที่เห็นตรงเนี้ยเขาจะเป็นไปตามแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่รับพลังงานมาอยู่แล้วก็ประจุตัวเองจนเต็มนะครับแล้วก็มีการทรานสเฟอร์มีการส่งไฟไปให้เทนด้าแล้วถ้าเกิดว่ากรณีที่ไฟหายไปตรงนี้แบตเตอรี่นี่แหละครับสำคัญเลยเขาจะชดเชยตลอดเวลานะครับการใช้แบตเตอรี่เนี่ย capacity มันก็เยอะกว่าส่วนเวลาที่ลดเนี่ยเราจะต้องพยายามที่จะไม่ให้ระบบของไฟโซลาร์เซลล์มันลดลงไปต่ำกว่าเท่าไหร่ที่ตัวเทนด้ารับได้นะครับในกรณีที่ตัวโวลต์ของโซลาร์เซลล์แบตจะหมดนะครับแล้วมันลดลงเรื่อยๆถ้าเราไม่มีวงจรต่ำตัดเนี่ยครับไฟมันจะถูกลดลงไปเรื่อยๆจนถึงระดับหนึ่งบางทีตัวอุปกรณ์ของเราเทนด้าหรือกล้องวงจรปิดรับไม่ได้แล้วก็ปิดตัวเองไปก่อนซึ่งแบบนี้มันจะทำให้การสลับไฟไม่มีประโยชน์นะครับฉะนั้นคุณจะต้องตัดไฟออกจากเส้นหลักก่อนเพื่อให้ตัว ATS รู้ว่าโอเคไฟเส้นหลักมันหายเขาจะได้สลับไปอีกเส้นหนึ่งก่อนที่ตัวอุปกรณ์ของเราจะชัตดาวน์หรือรีบูตนะครับบางทีเราตัดที่ 10.5 แบตตัวนี้ก็เป็น 10.5 อยู่ทุกอย่างก็รันปกตินะครับฉะนั้นแบตก้อนนี้จะมีโอกาสต่ำลงไปได้แค่ 10.5 เท่านั้นเองนะครับการต่อแบบนี้ก็โอเคครับใช้งานได้ดีถ้าเทียบกันระหว่างการใช้ซูเปอร์คาปาซิเตอร์กับแบตเตอรี่ผมกับชอบแบตเตอรี่มากกว่านะครับแบตเตอรี่จุไฟได้เยอะกว่าการใช้ซูเปอร์คาปาซิเตอร์ก็ดีครับการลงทุนก็ใกล้เคียงกันซูเปอร์คาปาซิเตอร์แพงกว่าแบตเตอรี่ด้วยนะทุกวันนี้แบตเตอรี่อนุกรมแบบนี้ใช้งานได้ดีนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่คุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับอุปกรณ์หรือกับเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณที่กินไฟ 12 โวลต์สลับไฟแบบไม่สะดุดเลยและอีกอย่างหนึ่งคือโวลต์มาเต็มๆด้วยครับเกือบจะเต็มเลยตอนนี้ 12.1 นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ 12.1 นะครับเพราะว่าตัวนี้มีแบตเตอรี่คอนโทรลอยู่นะครับถือว่าโอเคคลิปนี้มาชูเรื่องของ Ideal Diode ตัวนี้นะครับซึ่ง Ideal Diode ตัวเนี้ยค่อนข้างดีโวลต์ตกค่อมแค่ 0.1 หายไป 0.1 ถือว่ามันเยี่ยมมากกับการออกแบบวงจร 12 โวลต์นะครับในคลิปนี้ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ